ยร์ก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่ได้เกียร์ก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องถามเป็นงงยังไง